าเพื่อนๆต้องการอยากจะได้รูปภาพ1รูปภาพแล้วเอาไปใส่เพลงให้จนจบเพลงแอป CapCut สามารถทำได้ง่ายมากเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนุมครับวันนี้กลับมาอยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับมีเพื่อนๆได้สอบถามกันเข้ามาครับว่าอยากจะเอารูปภาพ1รูปภาพไปใส่ในแอป CapCut แล้วเอาเพลงไปใส่แล้วก็ให้มันเล่นจนจบเพลงด้วยรูปภาพแค่1รูปเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆทำนะครับและต้องบอกก่อนนะครับว่าผมจะพาเพื่อนๆทำทั้ง2ระบบด้วยกันทั้งฝั่ง iOS แล้วก็ Android นะครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆใช้ iOS หรือ Android คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆใช้ระบบปฏิบัติการไหนก็สามารถกดข้ามไปที่เมนูลัดข้างล่างนี้ได้เลยครับอันแรกผมจะพาเพื่อนๆทำกับ iOS โดยใช้ iPhone นะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut ได้เลยครับแล้วก็เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ซึ่งเราใช้แค่รูปเดียวเท่านั้นนะครับก็กดเข้าไปแล้วก็กดเพิ่มนะครับเราจะใช้ภาพนี้ภาพเดียวนะครับเล่นจนจบเพลงซึ่งเพลงที่เพื่อนๆอยากจะได้ก็ไปดาวน์โหลดมาจากตามที่ต่างๆตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมก็ดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะครับจะอยู่ที่แอปไฟล์นะครับก็เป็นเสียงนี้นะครับเราก็กดค้างเอาไว้แล้วไปที่คำสั่งแชร์นะครับเพื่อนๆเลื่อนไปหาคำว่า CapCut นะครับแล้วก็บอกว่า Import Audio to CapCut ไปได้เลยครับเพลงที่เราดาวน์โหลดก็จะมาอยู่ใน CapCut เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับเราก็กดที่รูปภาพแล้วก็ดึงไปจนสุดเพลงของเราเลยนะครับถ้ามันไม่ถึงสักทีใช้2นิ้วนะครับในการย่อลงย่อแบบนี้ครับแล้วก็ดึงใหม่ครับเอาจนจบเพลงเลยประมาณนี้นะครับจบเพลงพร้อมกับ1รูปภาพเท่านั้นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับหลังจากนั้นอาจจะเอาไปใส่เอฟเฟกต์รูปภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการอันนี้บอกเป็นคอนเซ็ปต์เท่านั้นนะครับจากนั้นเราก็มา Export ตรงนี้ได้เลยครับซึ่งในฝั่ง iOS ก็สามารถเลือกนะครับอัตราเฟรมเรทแล้วก็ความละเอียดได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็กด Export ตรงนี้ไปได้เลยนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นได้เลยครับหลังจากนั้นก็เอาไปใช้งานตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่ง Android กันนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอป CapCut เลยนะครับจากนั้นก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลือกรูปภาพที่ต้องการจากนั้นกดเพิ่มครับจะได้มาลักษณะแบบนี้ในฝั่งของ Android ไม่ต้องไปที่แอปไฟล์แล้วแชร์เพลงเข้ามาที่แอปนะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ระบบเสียงแล้วก็เลือกเสียงแล้วก็ไปที่จากอุปกรณ์ได้เลยนะครับเสียงที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาก็จะเข้ามาอยู่ที่แอป CapCut เลยนะครับสมมติเป็นเพลงนี้นะครับผมก็กดที่เครื่องหมายบวกนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆนะครับทำการย่อนะครับย่อลงแล้วก็แตะที่รูปภาพดึงไปให้สุดเพลงเลยนะครับก็เรียบร้อยเท่านั้นครับเวลาจะ Export นะครับในฝั่ง Android เหมือนกันนะครับสามารถที่จะกำหนดความละเอียดนะครับซึ่งก็จะสูงสุดได้แค่ 1080p นะครับแต่ในฝั่งของ iOS จะได้ถึง 4K กันเลยนะครับเราก็กดที่เครื่องหมายชี้ขึ้นเพื่อทำการ Export ไปได้เลยครับหลังจาก Export เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดปุ่มเสร็จสิ้นแล้วก็เอาไปใช้งานได้ทันทีนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำรูปภาพ1รูปภาพเอาไปใส่เพลง1เพลงจนจบเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนุมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ